วตาธัมโมสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอะมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอะมะยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังเมหิเสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอะภิปูชยามะอิเมหิสกาเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอะภิปูชยามะสัทโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตอัมปิสัทโนพันเตภะคะวาสุจิระปรินิพพุโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสาเมสการเรทุกขตะปนาการะโหติปริคันหาตุอิเมสการเรทุกขตะปนาการะโหติปริคันหาตุหากังดีกรตังอิตายะสุขายะอัมมากังดีกรตังอิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาธังภะคะวันตังอภิวาเทมิโอตังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายยามเช้าวันนี้ก็มาปรารภกันถึงบารมีที่สองคือศีลบารมีวันก่อนได้พูดถึงทานบารมีมาแล้วแต่ได้ว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าลืมคำว่าบารมีนี่แปลว่ากำลังใจ นี่ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าท่านที่มีบารมีเต็มแล้วย่อมเป็นพระอรหันต์ได้เมื่อเข้าถึงพระนิพพานก็จงเข้าใจว่าคำนี้พระพุทธเจ้าหมายถึงว่าท่านทั้งหลายมีกำลังใจเต็มที่จะทรงศีลบารมีให้ครบถ้วนคำว่าศีลแปลว่าปกติ บารมีแปลว่าเต็มฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจงรักษาความปกติให้เต็มครบถ้วนบริบูรณ์เนื้ออาตมาจะไม่พูดถึงลักษณะของศีลทั้งหมดจะพูดเฉพาะศีล5ประการแต่ว่าทั้งนี้ขอบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายนี่ปฏิบัติพระกรรมฐานหรือหวังดีตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จงเข้าใจว่าคำว่าศีลนี่แปลว่าปกติแล้วก็ปกติท่านปฏิบัติอยู่ในศีลประเภทไหนเป็นศีล5ก็ตามศีล10ก็ตามศีล8ก็ตามศีล227ก็ตามจงรักษาความปกติของศีลประเภทนั้นไว้ให้ครบถ้วนอย่าให้ขาดตกบกพร่องดังนั้นศีลยิ่งแปลว่าปกติในประการหนึ่งคำว่าศีลแปลว่าปกตินี้เพราะว่าปกติคนก็ดีสัตว์ก็ดีมีความพอใจตามนั้นนี่ขอให้ไปสร้างความเข้าใจตามนี้เข้าไว้
เดี๋ยวขอพูดเรื่องคำว่าปกติของศีลให้ฟังจะได้ง่ายต่อการปฏิบัติเอาเฉพาะศีลห้าจัดว่าเป็นศีลที่อันดับต่ำที่สุดศีลห้านี้ปกติของบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดามีความต้องการกันแม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ต้องการศีลห้าท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมอาตมาจึงพูดอย่างนั้นอาจจะบอกว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยเทศอย่างนี้นี่แต่ว่าฟังกันไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ยามนี้เป็นยามปฏิบัติกรรมฐานไม่ที่ยามที่เราพูดคุยกันตามปกติถ้าพูดคุยกันตามปกติก็จะแก้ให้ฟังอีกอย่างหนึ่งเห็นว่าเป็นของน่าคิดแต่ถ้าว่าเวลานี้เราใช้จิตเป็นสมาธินี่ก่อนที่จะฟังเรื่องศีลหรือกำลังฟังอยู่ก็จงคิดไว้เสมอว่าท่านจะต้องตายท่านจะต้องป่วยไข้ไม่สบายท่านจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจท่านมีความตายเป็นที่สุดนึกไว้เป็นปกติและก็จงคิดไว้เสมอว่าขอเกิดครั้งนี้เป็นครั้งแรกถ้าตายแล้วเราไม่ต้องการเกิดอีกอย่าปรารถนาการเกิดการที่เราจะไม่เกิดได้เพราะหนึ่งเรามีทานครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็สองมีศีลครบถ้วนบริบูรณ์นี่คำว่าศีลแปลว่าปกติจะพูดให้ฟังโดยย่อว่าปกติของคนคนดีสัตว์ก็ดีไม่ต้องการให้ใครมาทำร้ายร่างกายและก็ไม่ต้องการให้ใครมาทำลายร่างกายถึงกับสิ้นชีวิตนี่ขอให้ท่านทั้งหลายถือความรู้สึกของท่านเป็นสำคัญว่าตัวท่านเองนะมีความรู้สึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่าถ้าหากว่าท่านต้องการให้ใครก็มาฆ่าให้ท่านตายแล้วก็โปรดแจ้งให้ทราบด้วยจะได้ช่วยสงเคราะห์ให้เร็วเข้าถ้าท่านต้องการให้ใครเขาทรมานบีบคั้นร่างกายท่านให้เจ็บปวดมีทุกขเวทนาอย่างหนัก ก็โปรดให้แจ้งให้ทราบด้วยเสียงถ้ามันไม่ดีก็โปรดทราบวันที่บันทึกนี้เป็นวันที่8 กันยายน พ.ศ. 2518กำลังป่วยไข้ไม่สบาย เพราะสายที่มีความเคารพในธรรมห่วงใยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งที่กำลังป่วยไข้ไม่สบายอยู่ก็พยายามมาพูดให้ท่านฟังแต่การพูดให้ฟังก็ขอได้โปรดคิดว่าเป็นถ้อยคำของพุทธสาวกเท่านั้นแล้วลีลาสม่ำเสมอเรียบร้อยละเอียดละออเหมือนพระพุทธเจ้าไม่ได้ในรายการนี้สองท่านมีทรัพย์สมบัติอยู่แล้วท่านต้องการให้ใครมายื้อแย่งทรัพย์สมบัติท่านหรือเปล่าเอาตัวของท่านเอาใจของท่านเป็นประกันเอาเป็นเครื่องยอมรับหมายความว่าตัวของท่านนี่แหละเป็นตัวยืนเอาจิตใจของท่านเป็นจิตใหญ่ยืนท่านมีว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายต้องการให้ใครเข้ามาลักเข้ามาขโมยมายื้อมาแย่งมีบ้างไหมเคยคิดบ้างหรือเปล่าไม่มีแต่คนไม่ไร้สติเขาตอบว่าไม่มีฉันหามาลำบากแล้วคนที่เรารักเราต้องการให้ใครเข้ามายื้อแย่งความรักของเราไหมนี่ยามปกติถ้าเราจะพูดเป็นอย่างเป็นงานเป็นการแล้วต้องการให้ใครเข้ามาโกหกมดเท็จเราบ้างหรือเปล่ายามปกติเราต้องการให้ชาวบ้านเขาเห็นว่าเราเป็นคนบ้าไหมไม่มีตอบได้อาตมาพูดเองตอบเองตอบได้ตอบแทนท่านนี่ส่วนใหญ่กำลังใจของเรานอกจากว่าจะมีประสาทหรือว่าจิตวิปริตจึงจะคิดฝืนอารมณ์ทั้ง5ประการนี้อารมณ์ทั้ง5ประการนี้ทั้งคนและสัตว์มีความปรารถนาเสมอกันที่คนเรามีความรู้สึกว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของตน
นี่คิดด้วยความโง่เท่านั้นไม่ใช่ความฉลาดอาตมาเขาพูดตรงไปตรงมาถ้าสัตว์ไม่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเราเวลาที่เราเดินเข้าไปหามันก็ต้องรีบเดินเข้ามาหาเราเต็มใจให้เรากินมันเป็นอาหารและฆ่ามันมาเพื่อเป็นอาหารของเรา แต่ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายไม่มีความคิดอย่างนั้นในเมื่อเราจะไปจับมันก็วิ่งหนีปลาก็ว่ายน้ำหนีถ้าสัตว์น้ำนกก็บินหนีสัตว์เดินดินก็เดินหนีสัตว์เลื้อยคลานก็เลื้อยหนีอาการที่หนีนี่แสดงว่าเขารักชีวิตของเขาเขาไม่ต้องการให้เราไปทำลายชีวิตของเขานี่ความรู้สึกของคนและสัตว์มีความรู้สึกเสมอกันมีความต้องการแบบนี้เท่ากัน รวมความว่าปกติคนและสัตว์มีความประสงค์ในกฎ5ประการเท่ากันนี่พระพุทธเจ้าจึงเรียกกฎ5ประการนี้ว่าศีลแปลว่าปกติคือว่าเป็นปกติที่คนและสัตว์ทั้งหมดต้องการคือไม่ให้ใครมาทำอันตรายกับเราแบบนั้นไม่ต้องการให้ใครเข้ามาฆ่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำร้ายไม่ต้องการให้ใครเข้ามารักของขโมยของยื้อแย่งของทรัพย์สินไม่ต้องการให้ใครมายื้อแย่งความรักไม่ต้องการให้ใครโกหกไม่ต้องการให้ใครเขาเห็นว่าเราเป็นคนบ้าคำว่าคนบ้าในที่นี้ก็ได้แก่การดื่มสุราเมรัยของมึนเมาอาการที่มึนเมาเข้าไปแล้วบรรดาท่านทั้งหลายมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนบ้าดีไม่ดีคล้ายสัตว์สี่เท้าสิอีกนอนเหมือนสัตว์สี่เท้ามีอาการเหมือนสัตว์สี่เท้าก็ยังทำได้นี่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่ปกติของมนุษย์แปลว่าใจสูงไม่ต้องการอย่างนั้นนี่พูดถึงว่าศีลบารมีถ้าเป็นพระเป็นเณรในรูปรักษาอุโบสถก็ทรงอาการอย่างนั้นให้ครบถ้วนบริบูรณ์ให้มันเป็นปกติ นี่การรักษาศีลให้เป็นปกติทำยังไงในอุทุมพดีกาสูตรองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสกับนิโครธปริภาชกว่าสาวกของเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่แนะนำให้บุคคลอื่นทำลายศีลแล้วก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วอาการอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทใจของท่านทรงได้แล้วหรือยังนี่ถ้าจะประถามว่าปฏิบัติศีลแบบไหนเป็นปรมัตถศีลจะเข้าถึงพระนิพพานได้ ถ้าเราตอบกันไปแบบเล่นสำนวนก็ตอบก็ได้แบบสบายๆเมื่อไรมันก็ไม่จบ ถ้าเรามาสรุปตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสกับนิโครธปริภาชกว่าเราแนะนำบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของเราในนั้นท่านเรียกกันว่ายามสี่คือไม่มีปานะไม่มีสุราก็เวลานี้เรามาเทียบกันได้กับสุรากับศีลห้าคือว่าหนึ่งสาวกของเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองเราแนะนำแบบนี้ว่าเธอจงอย่าเป็นผู้ทำลายศีลด้วยตนเองเธออย่ายุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลและก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเราสอนแบบนี้สาวกของเรารับฟังและปฏิบัติตามเราจึงประกาศผลและสาวกของเราจึงยอมรับผลว่าได้มรรคได้ผลสมความปรารถนานี่ว่ากันโดยใจความเป็นภาษาไทยนี่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายถามว่าจะรักษาศีลอย่างไหนจึงจะเข้าถึงพระนิพพานได้ก็ขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัทยึดศีลข้อนี้เข้าไว้แบบนี้นี่แหละ3ประการไม่ทำลายศีลเองจำให้ดีแล้วก็จำไว้ด้วยว่าศีลของเราเนี่ยมีชื่อว่ายังไงบ้างมีกี่สิกขาบท
จะแบบฉบับพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแต่ไม่รู้จักหน้าของศีลพอพูดกันถึงเรื่องพระธรรมวินัยปวดหัวเต็มทีกลุ้มใจอยู่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้สำนักนี้วัดนี้สมาคมนี้เคร่งครัดเกินไปฉันอยู่ไม่ได้ไม่ไหวแล้วนี่กฎข้อบังคับมันมากเหลือเกินนี่ท่านที่ไม่มีศีลเป็นเครื่องปฏิบัติท่านมีความรู้สึกแบบนี้แต่สำหรับท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดีเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีห์เป็นฆราวาสก็ตามเป็นเณรก็ตามเพราะว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นปฏิบัติศีลบริสุทธิ์ท่านก็จะตอบว่าทำไมสำนักนี้ยังย่อหย่อนเกินไปนักอะไรมาเขี่ยวเข็งกันพูดกันอยู่ได้เฉพาะศีลเรื่องวินัยมันเป็นของกล้วยๆของง่ายๆไม่น่าจะมานั่งสอนกันไม่น่าจะมาพูดกันควรจะพูดจะแนะนำอารมณ์ให้มันดีไปกว่านี้นี่ถ้าเอากันแต่ศีลเพียงเท่านี้เราจะมาอยู่ที่นี่ทำไมเราจะมานั่งรับคำสอนอยู่ทำไมก็เป็นของปกติธรรมดาเราเกิดมาเราก็ต้องการศีลอยู่แล้วแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่ท่านที่มีศีลปกติมีอารมณ์สมบูรณ์บริบูรณ์ในด้านศีลท่านมักจะตำหนิเรื่องศีลถ้าเราสอนย้ำกันเรื่องศีลบ่อยๆท่านก็จะหาว่าสำนักของเรานี่ย่อหย่อนเกินไปท่านฟังอย่างนี้ถ้ามีความรู้สึกยังไงบ้างเวลานี้ท่านทั้งหลายสำรวจดูแล้วหรือยังว่าศีลห้าของท่านครบไหมสำหรับฆราวาสท่านทั้งหลายได้ประกาศตนรักษาอุโบสถศีลแปดของท่านครบถ้วนบริบูรณ์หรือเปล่าสำหรับสมณเณรศีล10และสิกขาบทคือเสหีวัตติ75ครบถ้วนบริบูรณ์ไหมสำหรับภิกษุที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าเป็นพระสิกขาบท227สมบูรณ์ไหมถ้าสมบูรณ์ไม่บกพร่องก็ยังดีไม่พอในส่วนที่เป็นอภิสมาจารยังมีอีกมากต้องศึกษาให้ครบถ้วนแล้วจิตใจของท่านมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ในเรื่องศีลหรือเปล่านี่บารมีในข้อนี้พูดกันเรื่องศีลอย่างเดียวให้ถามว่าปฏิบัติศีลแล้วก็มีอะไรควบคุมด้วยไหมก็ต้องบอกว่ามีถ้าจะถามว่าถ้าเราปฏิบัติอยู่ในศีลและบารมีเนี่ยถ้ามีกำลังใจครบถ้วนมันมีทานและบารมีครบด้วยหรือเปล่าอาตมาก็ต้องตอบว่ามีก็คืออภัยทานเพราะคนที่จะมีศีลได้ต้องมีเมตตาและมีกรุณาทั้งสองประการเราก็มีทานให้คืออภัยทานให้อภัยแก่บุคคลผู้ผิดเพราะรู้เท่าไม่ถึงการเว้นไว้แต่ว่าบุคคลผู้มีเจตนาปฏิบัติผิดพระวินัยและกฎระเบียบข้อบังคับอย่างนี้เป็นกฎข้อบังคับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางไว้พระองค์ก็ยังทรงลงโทษพุทธบริษัทถ้าผิดแบบนี้เราไม่ให้อภัยเพราะเรามีความรักในเขาเรามีความสงสารในท่านผู้นั้นถ้าไม่ลงโทษตามระเบียบวินัยก็จะปล่อยเขาเลวเกินไปเป็นอันว่าเราไม่รักตามคติโบราณท่านบอกว่ารักงัวให้ผูกรักลูกให้ตีท่านว่าอย่างนั้นถ้าวัวควายของเราถ้าไม่ผูกไว้มันก็จะอดหญ้าตายถ้าดีไม่ดีผู้ร้ายก็ขโมยไปเอาไปฆ่าหรือไปทรมานก็จัดว่าเป็นการไม่รักวัวรักควายถ้ามีลูกหญิงลูกชายเราปล่อยให้เหลิงกันไปตั้งแต่เด็กพอโตแล้วเอาไม่ไหวก็แสดงว่าเราไม่รักลูกเลวเราจะร้อนใจอะไรนี่ถ้าว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีท่านว่าอย่างนั้นถ้าก็ผิดระเบียบวินัยเราก็ต้องลงโทษ
แต่หากว่าถ้าเป็นความผิดอย่างอื่นที่ไม่เสียหายเราก็ให้อภัยจัดเป็นอภัยทานนี่รักษาศีลแล้วก็มีทานในด้านเนคขมะนี่เขาเรียกว่าไม่มีการพยาบาทไม่โกรธไม่พยาบาทในเมื่อศีลเรามีเมตตาเสร็จแล้วไอ้ตัวโกรธตัวพยาบาทที่มันเนื่องไปด้วยกิเลสมันจะมีขึ้นมาได้ยังไงนี่เรารักษาศีลแล้วก็มีเนคขมะบารมีมันรวมตัวกันถ้าจะถามว่ารักษาศีลมีปัญญาบารมีควบได้ไหมก็ตอบได้ง่ายๆว่าคนโง่น่ะมันมีใครเขารักษาศีลคนที่ทำลายศีลนั้นไม่ใช่คนฉลาดเพราะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนนี่คนที่รักษาศีลได้ครบถ้วนบริบูรณ์ก็เป็นคนมีปัญญาบารมีอยู่แล้วไม่ยากไม่เห็นอะไรจะยากถ้าจะถามว่ารักษาศีลบารมีนั้นมันมีวิริยะบารมีตามมาด้วยหรือเปล่าก็ต้องตอบว่ามีว่านิสัยเดิมของเราเป็นคนใจโหดร้ายชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคิดว่าสัตว์เป็นอาหารของเรางดเว้นต้องหักข้ามอารมณ์แบบนี้เป็นต้นเราเคยยิงเนื้อยิงสัตว์ยิงทำลายชีวิตสัตว์ทำลายร่างกายบุคคลอื่นเรางดไม่ทำแทนที่จะใช้ความโหดร้ายเข้ามาประจำใจแล้วกลับมีเมตตากรุณาคือความรักความสงสารมาประจำฝืนอารมณ์เดิมหักข้ามอารมณ์เดิมเข้าไว้กว่าจะทำได้มันต้องใช้เวลานี่ต้องใช้วิริยะความเพียรถามว่าขันติบารมีล่ะก็การอดกลั้นยังไงล่ะสมมติว่าท่านทั้งหลายที่อยากจะกินเหล้าเมาสุราเนี่ยเคยกินเหล้าเมาสุรามันแล้วรักษาศีลอยากได้ศีลบริสุทธิ์มันมีความอยากเข้ามาก็ต้องอดเข้าไว้กลั้นเข้าไว้คิดว่าเราจะเอาดีหรือว่าคนนี้ชอบเจ้าชู้ลูกเขาเมียใครผัวเขาเมียผัวใครไม่เลือกชอบใจสัมผัสดะแล้วก็ต้องใช้ขันติบารมีว่าเวลานี้เรารักษาศีลนี่เป็นอันว่ามีทุกสิกขาบทต้องใช้ขันติก็ควบใช้วิทยาใช้ปัญญาตอนนี้สัจจะล่ะถามถ้าเราปฏิบัติแต่ศีลบารมีอย่างเดียวสัจจะบารมีจะมีด้วยหรือเปล่าสัจจะนี่แปลว่าความจริงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเราเป็นคนจริงเราไม่ใช่คนหลอกเราจะรักษาศีลจริงๆเราไม่ได้รักษาศีลหลอกเราก็ต้องมีความจริงว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดมุสาวาทไม่ดื่มสุราเมรัยเราต้องมีความจริงใจว่าเราจะไม่ทำเองด้วยเราจะไม่ยุคนอื่นเขาทำและจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นเขาทำแล้วตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสัจจะคือความจริงตัวนี้ต้องทรงอยู่เป็นปกติถ้าขาดสัจจะเมื่อไรศีลพังเมื่อนั้นเห็นในอย่างว่าสัจจะบารมีก็มีตอนนี้ถ้าจะถามว่าท่านเจริญศีลบารมีแล้วอธิษฐานบารมีมีไหมอธิษฐานนี่มันตัวตั้งใจไว้แต่เดิมในบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าความตั้งใจไม่ทรงอยู่เปลี่ยนแปลงเมื่อไรศีลพังเมื่อนั้นก็อย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่ากินเหล้าสักเดียวโคลาศีลนิดหนึ่งเห็นไหมเวลานี้เราต้องการประโยชน์ขอโกหกสักนิดเถิดลาศีลก่อนนี่ถ้าไร้อธิษฐานบารมีมันเป็นอย่างนั้นในอธิษฐานบารมีตัวตั้งใจเดิมต้องทรงไว้ว่าเราจะเป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์มันต้องมีอธิษฐานเมตตาบารมีไม่ต้องพูดกันแต่การทรงศีลต้องมีเมตตาอยู่แล้วถ้าไม่มีเมตตาศีลไม่มีอุเบกขาบารมีต้องมีไหมล่ะเวลาที่เราจะรักษาศีลก็ขอตอบได้ว่าอุเบกขาบารมีมันต้องมีสิอย่างชนิดที่เรียกว่าเราไม่ทำร้ายเขาแต่เขาแกล้งเราก็อดเว้นใจไม่อยากจะสู้ใจไม่อยากจะสู้เขาใจไม่อยากทำร้ายเขาต้องใช้ขันติความอดทนวิริยะคุมเขาไว้ปัญญาเขาห้ามปราม
สัจจะทรงตัวเอาไว้บอกไม่ได้เราตั้งใจไว้แล้วอธิษฐานทรงจิตเอาไว้ปากหลักนิ่งเอาไว้แล้วอย่าทำเขาไม่ได้อุเบกขาเลยต้องพยายามทรงตัวยืนเฉยเขาไว้อะไรมันจะมาที่มันจะเป็นอันตรายเป็นเครื่องทำลายศีลเรายืนเฉยเขาไว้เฉยทำไมเพราะเราต้องการพระนิพพานเราไม่ต้องการความเกิดอีกเราจะปิดกั้นความเกิดเราต้องมีอุเบกขาอุเบกขาตัวนี้ความจริงในด้านบารมีนี่เป็นตัวสูงมากแต่เราจะไว้พูดกันในคราวหลังในทางด้านบารมีอื่นบารมีที่จะพูดกันมากก็คงไม่มีกี่บารมีนักนี่เราก็จะเห็นได้ว่าการบำเพ็ญบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องมีบารมี9อย่างมาประกอบเข้าเป็นเครื่องประดับหรือเป็นเครื่องประคับประคองหมดทั้ง9อย่างรวมเป็น10อย่างด้วยกันแต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอาจจะหนักใจว่าจะทำได้ยังไงเราจึงจะทรงบารมี10รายการก็ทวนการรับฟังที่บรรดาท่านพุทธบริษัทการบันทึกเสียงให้ฟังนี่บันทึกไว้จะได้ฟังบ่อยๆฟังให้มันขึ้นใจว่าการที่เรามีศีลบริสุทธิ์นั้นเป็นบันไดให้เข้าสู่พระนิพพานแต่ถ้าเราไม่มีบารมี10รายการเราจะไปยังไงได้นี่เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีความเข้าใจว่าบารมีของเรายังไม่ครบไม่ถ้วนยังบกพร่อง หรือว่าเราเป็นคนไม่มีบารมีเลยก็จงทราบว่าบารมีนั้นมีอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูไม่ได้กีดไม่ได้กันเรื่องบารมีทุกคนมีบารมีได้พระพุทธเจ้าก็ทรงแจกบารมีให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าแจกก็หมายถึงว่าการแนะนำไม่ใช่ยกบารมีส่วนตัวมาแจกกับบรรดาท่านพุทธบริษัทนี่มันแจกกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันเป็นกำลังใจของแต่ละคนมีหลายท่านด้วยกันบรรดาท่านทั้งหลายเคยมาหาอาตมาเมื่อว่าอยากจะขอบารมีให้ช่วยสงเคราะห์ให้ตัวของท่านดีขึ้นแต่เพื่อความสุขใจของท่านผู้นั้นอาตมาก็บอกว่าสาธุดีแล้วอาตมาจะสงเคราะห์ในการแบ่งปันบารมีให้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าทำได้หรอกบรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อเป็นการรักษากำลังใจของท่านผู้พูดความจริงบารมีมันอยู่ที่ตัวท่านแล้วแต่ถ้าว่าคนเราถ้าขาดกำลังใจที่อย่างเดียวทุกอย่างมันก็ทำไม่ได้ถ้าท่านหลายผู้นั้นยังมีความรู้สึกอยู่ว่าตัวท่านเองเป็นผู้ไม่มีบารมี ท่านก็จะขาดกำลังใจและเมื่อท่านมาขอบารมีก็บอกว่าเอาให้สงเคราะห์ให้เต็มใจให้รับก็แล้วกันอาตมาพร้อมที่จะมอบให้เสมอเมื่อเวลามอบให้ท่านก็คือมอบกำลังใจเพราะว่าถ้าหากเราไม่ให้กำลังใจพวกท่านผู้นั้นก็จะไม่ส่งความรู้สึกว่าท่านมีกำลังนี่เมื่อรับฟังอย่างนั้นแล้วท่านอาจจะคิดว่าอาตมาเนี่ยช่วยได้สามารถจะสงเคราะห์ให้ท่านเป็นผู้มีบารมีสูงสุดได้ก็จะเกิดกำลังใจขึ้นมาว่าเราได้พระช่วยแล้วนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะนั้นหลายถ้าเคยฟังมาก็อาจจะคิดว่าอาตมานี่การเป็นผู้แจกบารมีได้เก่งแต่คงจะไม่เป็นเท่านั้นมันจะมีหลายท่านด้วยกันมากันบางทีหลายท่านมักจะมาถามว่ามาทำไมบอกว่ามาชมบารมี ไอ้คำนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็ไม่สะดุดใจอะไรแต่ว่าท่านหลายเราคิดกันใหม่ดีกว่าบารมีของใครไม่สำคัญอยู่ที่บารมีของเราถ้าเราตั้งใจจะเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานแล้วก็สร้างบารมีของเราให้ครบถ้วนคือกำลังใจตั้งใจไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้พูดเฉพาะศีลบารมี ศ
เราพยายามทรงศีลของเราให้บริสุทธิ์ระมัดระวังทุกสิกขาบทอย่าลืมว่าท่านเป็นปุถุชนคนธรรมดามีศีลห้าต้องบริสุทธิ์ถ้าท่านยังบอกว่าจำเป็นจะต้องละอย่างโน้นข้ามอย่างนี้ก็ถือว่าท่านไม่พร้อมที่จะแสวงหาความดีท่านที่รักษาอุโบสถเป็นสมณเณรเป็นภิกษุจงถือสิกขาบททุกสิกขาบทยิ่งกว่าชีวิตจงคิดว่าถ้าเราบกพร่องในสิกขาบทใดสิกขาบทหนึ่งนั่นคือศีลของเราพังไปเสียแล้วเราเองก็ถือว่าไม่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นยังไงละบรรดาท่านพุทธบริษัทเพราะเราฝ่าฝืนพระพุทธบัญญัติที่องค์สมเด็จพระทรงสมัครดีโสภาคให้ปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลนี่เป็นกฎข้อบังคับว่าเราจะต้องทำถ้าเราไม่ทำแล้วเราจะทรงตัวเป็นพุทธสาวกไม่ได้ถ้าสรุปรวมความแล้วหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังใจสามรายการครบถ้วนคือหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองสองจะไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลใดทำลายศีลสามจะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้วเท่านี้เป็นที่พอใจขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นผู้มีศีลบารมีครบถ้วนเต็มจำนวนที่พระพุทธเจ้าต้องการถ้าท่านมีศีลครบถ้วนบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงสรณาคมตามนิยมของพระพุทธศาสนาคนประเภทนี้จะลงอบายภูมิไม่ได้อย่างเลวก็เกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าเป็นมนุษย์ชั้นดีมีรูปร่างหน้าตาสวยมีแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดมีทรัพย์สมบัติเยือกเย็นมีคนก็อยู่ตั้งอยู่ในโอวาทบริวารตั้งอยู่ในโอวาทถ้ามีวาจาเป็นสัตว์คือมีวาจาเป็นทิพย์พูดอะไรใครก็ชอบไม่ขาดสติสัมปชัญญะอังบรรดาท่านพุทธบริษัทว่ากันมาทั้งเรื่องศีลและอาการประกอบของบารมีอื่นกับศีลก็พอสมควรแก่เวลาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติเรื่องศีลไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี